เฮ้ย เน่ อะไรอะ เสียงตดกูยังไปได้ไกลกว่าทีมมึงอีก ถึงจะไม่ได้ดังอะแต่แม่งกังวานคาบ้านอีกแล้ว ตอนเนี้ยคำว่าคาบ้านน่ะแม่งหมดไปแล้ว ทำไม ทีมมึงใช้เปลืองแมนยูใช้เปลืองมากคำเนี้ยคาบ้านควรได้นี่ได้แล้วนะ อะไร จดลิขสิทธิ์ไปเลยคำว่าคาบ้าน ทำไม ให้เป็นสิทธิ์ของทีมเธอไปเลย จริงๆเขาว่าเปลี่ยนชื่อ ทำไม เปลี่ยนชื่อทีมถ้าจำตอนนั้นได้ไหมเขาเคยบอกว่าอะไร อะไร ให้เป็นชื่อคาบ้านยูไนเต็ด วันนี้กะจะไม่ล้ออะไรแล้วนะเว้ยคือเขาท้อว่ะจริงๆเขาพูดตรงน่ะ ท้อ ค อะไร นท้อก็ล้อเป็นคนล้อก็ท้อเป็นเนยดูแล้ว ทำไมแล้วเหนื่อยอะไร มันเหนื่อยเกี้ยว เหนื่อย เขาต้องมานั่งคิดคำอะไรก็ไม่รู้เขาต้องมาคอยตอกย้ำความไม่ได้เรื่องอ่ะ